เคยสงสัยไหมว่าถ้าเรากินแต่อาหารในเซเว่นทุกวันทุกมื้อมันจะเกิดอะไรขึ้นผมเลยลองทำภารกิจสุดบ้ากินแต่อาหารเซเว่น1 เดือนเต็มข้าวกล่องไส้กรอกซาลาเปาวนไปแล้วเรื่องแปลกๆก็เริ่มขึ้นตัวผมเริ่มมีแสงสีเขียวสีส้มเหมือนโลโก้เซเว่นเลยกลางคืนไม่ต้องเปิดไฟเพราะตัวผมสว่างจ้าผมตกใจมากนึกว่าเป็นป่วยประหลาดแต่ความจริงมันพีคกว่านั้นมันคือพลังงานลับที่ซ่อนอยู่ในอาหารทุกชิ้นหมอไม่เคยบอกเรื่องนี้เพราะมันคือสูตรผสมลับสุดยอดที่ผมค้นพบโดยบังเอิญอยากรู้ไหมว่าต้องกินอะไรคู่กับอะไรถึงจะปลดล็อกพลังนี้ได้ฟังให้จบนะ